สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้พวกเราเบเกอร์แมคเคนซี่นะครับผมยุทธนาศิวรักษ์อ่จะมาคุยในเรื่องของหลักการพื้นฐานในการกำหนดมาตรการภายในที่เหมาะสมสำหรับนิติบุคคลในการป้องกันการให้สินบนกับเจ้าพนักงานนะครับก็ก่อนที่เราจะเริ่มการคุยกันในเรื่องของหลักการที่วางแนวทางไว้โดยคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือที่เราจะพูดกันต่อไปว่าหมายถึงปปชได้วางแนวทางและหลักการไว้อย่างไรบ้างนะครับที่นิติบุคคลเนี่ยควรจะต้องพิจารณาว่าจะต้องวางหลักการและแนวทางมาตรการที่เหมาะสมของตนเองนะครับก่อนอื่นก็ขอแนะนำให้น้องๆแนะนำตัวเองก่อนครับสวัสดีครับผมไมเคิลปวินจันทนาโกเมศครับเป็น Senior Associate ใน Compliance Practice Group สวัสดีค่ะชื่อเจแปนค่ะณภธรทัศนัญชลีเติมปิ่นจันทร์ค่ะเป็น Senior Associate ใน Compliance Practice Group เหมือนกันค่ะสวัสดีค่ะอฤทัยชัยเสนี Associate จาก Compliance Practice Group ค่ะสวัสดีค่ะมลิกาทัพทิมนะคะชื่อแซนค่ะเป็น Associate ใน Compliance Practice Group ค่ะสวัสดีครับธรพงษ์ธรจิตราพินิจมาศนะครับเป็น Associate ครับผมครับก็ทีมงานที่เรามาคุยกันในวันนี้เนี่ยก็จะพยายามแบ่งหัวข้อเพื่อที่จะบรรยายให้ฟังว่าคณะกรรมการปปชเนี่ยเขาได้วางหลักการอะไรบ้างอีกครั้งหนึ่งครับสิ่งที่เราจะมาคุยวันนี้ก็คือหลักการพื้นฐานของนิติบุคคลนะครับที่ควรจะมีไว้ในการป้องกันการให้สินบนแก่เจ้าพนักงานหลักการนี้เราได้นำหัวข้อมาตรการ8ประการของคณะกรรมการปปชเนี่ยมาคุยกันว่าได้วางหลักการอะไรไว้บ้างหลักการเริ่มซึ่งจะเป็นเรื่องของการป้องกันการให้สินบนเนี่ยจะต้องเป็นนโยบายสำคัญจากผู้บริหารระดับสูงสุดซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขามีคีย์เวิร์ดที่เราเรียกว่า tone from the top ดังนั้นก็เลยอยากจะให้ช่วยกันว่าคำว่า tone from the top หรือการให้ความสำคัญของผู้บริหารสูงสุดเนี่ยในเรื่องการป้องกันการให้สินบนเนี่ยหมายถึงอะไรครับครับขอบคุณครับพี่เก๋จริงๆ Tone from the top ผมว่ามันก็เป็นหัวใจสำคัญของการที่จะวางระบบควบคุมภายในที่เหมาะสมสำหรับนิติบุคคลนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะเรียกว่าทุกอย่างมันอาจจะต้องเกิดจากหลักนี้ก่อนเพราะว่าถ้าเกิดว่านิติบุคคลเนี่ยโดยเฉพาะในหลักผู้บริหารเองเนี่ยไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เนี่ยว่าไม่แสดงว่าจะทำเรื่องนี้อย่างจริงจังเนี่ยมันอาจจะทำให้การที่คนระดับล่างลงมาเนี่ยเขาอาจจะไม่เห็นความสำคัญหรือไม่ยอมปฏิบัติตามเพราะฉะนั้นเนี่ยโทน from the top ในที่นี้หมายความว่าตัวผู้บริหารเองเนี่ยก็ต้องยึดมั่นหลักปฏิบัติตามนะครับหลักของมาตรการควบคุมภายในนะครับแล้วก็แสดงให้เห็นว่าอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับตัวองค์กรแล้วก็แสดงถึงความจริงจังในการที่จะยึดมั่นแล้วก็ปฏิบัติตามเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะทำได้เนี่ยที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดเนี่ยคือการออกข้อความต่างๆนะครับอาจจะเป็นการออก Code of Conduct นะครับหรืออาจจะเป็นการออกนโยบายต่างๆเพื่อมาแสดงให้เห็นว่าในเรื่องของการควบคุมภายในนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการต่อต้านการทุจริตเนี่ยเราจะเน้นไปทางด้านไหนบ้างนะครับแล้วก็แสดงให้คนในองค์กรเห็นว่าในการที่จะปฏิบัติตามเนี่ยเราจะต้องทำยังไงบ้างนะครับนอกจากการมี Code of Conduct แล้วเนี่ยค่ะการที่เราจะสื่อสารออกมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เหมือนกันคือเมื่อเรามีโค้ดเรียบร้อยแล้วเราก็จะต้องมีการสื่อสารจาก Top Management เข้ามาให้กับผู้บริหารระดับกลางรวมถึงพนักงานต่างๆในบริษัทให้ทราบทั่วถึงกันอย่างนี้ค่ะฉะนั้นสิ่งที่ต้องดูเป็นพิเศษก็คือต้องมีการสื่อสารที่ชัดเจนให้ทุกคนได้ทราบทั่วถึงกันถึงนโยบายต่างๆเหล่านี้พอทุกคนทราบแล้วเนี่ยมันก็ควรจะต้องมีการประเมินความเสี่ยงเข้ามาร่วมด้วยทางนี้เนี่ยเพื่อทำให้มันครบวงจรคือมีตั้งแต่มีนโยบายมีการสื่อสารที่ชัดเจนรวมถึงมีการประเมินความเสี่ยงในระยะเวลาที่นโยบายนี้บังคับอยู่ตลอดเวลานอกจากนั้นแล้วอะค่ะสิ่งหนึ่งที่ยังจะช่วยได้ก็คือการจัดสรรทรัพยากรภายในของตัวบริษัทเองตามปปชเนี่ยเขาก็มีคู่มือออกมาตามคู่มือเนี่ยค่ะเขาก็มีแนวทางแนะนำว่าบริษัทเนี่ยควรจัดสรรทรัพยากรได้เพียงพอต่อการใช้งานภายในบริษัททั้งนี้เนี่ยเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงที่จะเกิดการติดสินบนขึ้นภายในองค์กรของตัวเองด้วยฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข้อสำคัญที่บริษัทอาจจะพิจารณาดูด้วยว่าทางบริษัทเนี่ยได้จัดสรรทรัพยากรที่ใช้ภายในอย่างเพียงพอแล้วหรือยังค่ะก็กล่าวโดยสรุปนะครับก็คือหลักการที่1เนี่ยนโยบายการป้องกันการให้สินบนของนิติบุคคลเนี่ยจะต้องเป็นนโยบายสูงสุดที่ทำเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็สร้างความตระหนักรู้นะครับให้กับพนักงานภายในองค์กรได้รู้ว่าบริษัทนิติบุคคลนี้มีนโยบายในการต่อต้านการให้สินบนอย่างไรนะครับหลักการที่1เราผ่านไปอันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหลักการที่2นะครับที่คณะกรรมการปปชวางไว้ก็คือต้องมีการประเมินความเสี่ยงในกรณีที่จะมีการให้สินบนต่อเจ้าหน้าที่ของรัฐ
มีความเสี่ยงเมื่อไหร่ครับแล้วจะประเมินอย่างไรแล้วจะแก้ไขอย่างไรนะครับเชิญเลยครับเหตุที่ต้องมีการประเมินความเสี่ยงเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีมาตรการแบบใดแบบหนึ่งที่จะสามารถนำมาบังคับใช้กับบริษัททุกบริษัทได้เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละบริษัทต้องมาพิจารณาเรื่องลักษณะธุรกิจของตัวเองแล้วก็ประเมินว่ามีจุดไหนที่จะเป็นความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดการให้สินบนได้บ้างนะคะแล้วก็อาจจะต้องมาดูว่าตัวเองมีมาตรการอยู่แล้วใดๆบ้างหรือเปล่าแล้วก็ลองเอาข้อมูลความเสี่ยงที่ได้บวกกับมาตรการที่มีอยู่แล้วเนี่ยเพื่อมาออกแบบมาตรการใหม่ที่จะครอบคลุมทุกจุดเพื่อให้มีมาตรการควบคุมภายในที่เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงของตัวเองนะคะขอบคุณครับก็จริงๆแล้วมันก็คือ no one size fit all สำหรับนิติบุคคลแต่ละนิติบุคคลต้องไปประเมินความเสี่ยงกันเองวันนี้เราก็มาได้ประมาณ2หลักการนะครับก็ต้องขอให้ติดตามคลิปต่อไปที่เราจะมาพูดหลักการที่เหลือต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ